ายที่สาดูแล้วเพลินตาจริงๆสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพามาพบกับน้องทิสาวริธิสาซึ่งมาในสไตล์เบาๆดูแล้วเพลินตาเพลินใจจริงๆค่ะซึ่งวันนี้เธอควงคู่มากับคุณแม่และน้องชายค่ะจะดูแล้วเพลินตาสไตล์น้องทิสาแค่ไหนเรามาติดตามชมกันเลยค่ะหน้าแดงอะไรลอรี่